เอาล่ะเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้เราจะมาคุยประเด็นที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการเทคโนโลยีนั่นก็คือการอัปเดตครั้งสำคัญจาก Pi Network ครับมันเป็นความพยายามที่ชาญฉลาดมากๆในการจับเอาโลกของการเขียนโค้ดด้วย AI มาชนกับเครือข่ายการกระจายแอปพลิเคชันบนบล็อกเชนพูดง่ายๆคือนี่คือเรื่องราวของการเอาพลังของปัญญาประดิษฐ์มาเจอกับโครงสร้างพื้นฐานที่มีผู้ใช้งานจริงระดับมหาศาลซึ่งบอกได้เลยว่ามันกำลังจะเปลี่ยนวิธีที่เราสร้างสรรค์ผลงานดิจิทัลไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะลองนึกภาพตามดูนะปัจจุบันเรามาถึงจุดพลิกผันที่น่าสนใจสุดๆในโลกของการพัฒนาซอฟต์แวร์สมัยก่อนเวลาจะทำแอปพลิเคชันขึ้นมาสักตัวเราอาจจะต้องกินนอนอยู่กับมันเป็นเดือนๆหรือเป็นปีแต่เดี๋ยวนี้ด้วยเวทมนต์ของ AI การเนรมิตแอปขึ้นมาสามารถทำได้เสร็จภายในไม่กี่นาทีเท่านั้นแต่ปัญหาใหญ่มันอยู่ตรงนี้ในเมื่อใครๆก็กดสร้างแอปได้ง่ายขนาดนี้แล้วใครล่ะจะเป็นคนเข้ามาใช้งานแอปพวกนั้นจริงๆนี่แหละคือจุดบอดชิ้นใหญ่ที่นักพัฒนาในยุค AI กำลังปวดหัวกันอยู่ภาพมันตัดกันชัดเจนมากเลยนะฝั่งของการสร้างแอปเนี่ยกลายเป็นเรื่องหมูไปแล้ว AI เข้ามาทลายกำแพงการทำต้นแบบจนพังทลายแต่พอหันมาดูฝั่งการกระจายแอปหรือการจะดันแอปให้ไปถึงมือผู้ใช้งานจริงๆโอ้โหโคตรยากเลยเพราะมันไม่ได้ใช้แค่โค้ดไงแต่มันต้องการมนุษย์จริงๆที่จะมาใช้งานต้องมีระบบจ่ายเงินที่ไว้ใจได้และต้องมีระบบยืนยันตัวตนเพื่อกันการโกงซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้แหละคือคอขวดของแท้ในโลกยุคนี้และจากสถานการณ์ปวดหัวแบบนี้เองมันก็เลยให้กำเนิดคนกลุ่มใหม่ขึ้นมาในวงการที่เราเรียกกันว่า Vibes Coder พวกเขาไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์สายฮาร์ดคอร์ที่นั่งพิมพ์โค้ดเองทีละบรรทัดนะแต่เป็นนักสร้างสรรค์ที่หยิบเอาเครื่องมือ AI มาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวสั่งงานให้สร้างแอปพลิเคชันได้รวดเร็วทันใจโดยแทบต้องแจกโค้ดเองเลยและคนกลุ่ม Vibes Coder นี่แหละคือเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่โครงการล่าสุดของ Pi Network กำลังดึงดูดให้เข้ามาในระบบนิเวศอย่างจริงจังทุกวันนี้เรามีแพลตฟอร์ม AI เจ๋งๆผุดขึ้นมาเพียบเลยที่ทำให้การสร้างแอปมันง่ายจนน่าตกใจไม่ว่าจะเป็น Codex, Claude Code, Replit, Cursor หรืออย่าง Lovable แพลตฟอร์มพวกนี้เปรียบเหมือนไม้กายสิทธิ์เลยนะที่ทำให้คนที่มีแค่ไอเดียแต่ไม่มีทักษะโปรแกรมมิ่งขั้นสูงสามารถเสกแอปพลิเคชันเจ๋งๆออกมาได้จริงแต่ประเด็นคือพอใครๆก็สามารถเข้าสู่สนามนี้ได้กำแพงที่เป็นอุปสรรคในการเริ่มต้นมันเลยมาลายหายไปจนหมดผลที่ตามมาก็คืออะไรล่ะการแข่งขันที่เดือดจะจัดไงล่ะในเมื่อทะเลซอฟต์แวร์ที่สร้างด้วย AI มันล้มตลาดไปหมดสิ่งที่ท้าทายที่สุดตอนนี้เลยไม่ใช่เรื่องของการสร้างอีกต่อไปแล้วแต่เป็นเรื่องของการเอาตัวรอดทำยังไงให้แอปของเราเด้งขึ้นมาโดดเด่นและแย่งชิงความสนใจจากสายตาผู้ใช้งานมาให้ได้ต่างหากพอพูดถึงการแย่งชิงความสนใจจุดนี้แหละที่น่าตื่นเต้นมากเพราะมีตัวเลขหนึ่งที่ต้องหยิบมาให้ดูนั่นก็คือ60 ล้านคนนี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆที่ตั้งขึ้นมาเท่ๆนะแต่คือฐานผู้ใช้งานจริงที่เรียกตัวเองว่า Pioneer ซึ่งกระตือรือร้นและผูกพันกับระบบนิเวศของ Pi Network อยู่ตลอดเวลาการสร้างแอปพลิเคชันที่ดีมันยังไม่พอหรอกการมีเครือข่ายคนกว่า60 ล้านคนที่พร้อมจะลองของใหม่ต่างหากคือไพ่ตายที่ Pi Network งัดออกมาเพื่อทุบปัญหาวิกฤตการกระจายแอดในตอนนี้และไม่ได้มีดีแค่จำนวนคนที่เยอะมหาศาลเท่านั้นนะโครงสร้างพื้นฐานหลังบ้านของ Pi Network ก็เตรียมไว้รอหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นระบบล็อกอินที่ผูกกับการยืนยันตัวตนหรือ KYC ที่มีความปลอดภัยสูงกระเป๋าเงิน Pi Wallet ที่รองรับการรับจ่ายทั่วโลกเครือข่ายการทำโฆษณาไปจนถึงโครงสร้างของมนุษย์ที่กระจายศูนย์อยู่ทั่วโลกลองคิดดูสิว่ามันจะช่วยเหล่า V-Coder ประหยัดเวลาไปได้มหาศาลขนาดไหนเพราะไม่ต้องมานั่งงมสร้างระบบที่วุ่นวายพวกนี้ใหม่ตั้งแต่ศูนย์เลยแล้วในทางปฏิบัติล่ะมันทำงานยังไงกระบวนการเชื่อมต่อมันตรงไปตรงมามากเลยล่ะเริ่มจากขั้นตอนแรกแค่สร้างแอปพลิเคชันด้วยเครื่องมือ AI ตัวเก่งของคุณตามปกติเลยพอเสร็จแล้วในขั้นตอนที่2ก็แค่ไปเอาคำสั่งหรือ prompt เฉพาะทางที่ระบบของ Pi App Studio มีให้ไปแปะใส่ใน AI ซะและขั้นตอนที่3ปิ๊งแอปของคุณก็พร้อมเชื่อมต่อเพื่อเข้าถึงระบบรับชำระเงินและฐานผู้ใช้ของ Pi Network ได้ทันทีง่ายๆแบบนั้นเลยแต่ที่ต้องไฮไลท์ตัวหนาๆย้ำๆเลยก็คือเรื่องของความเร็วทางทีมงานหลักของ Pi ออกมายืนยันเลยว่าการใช้พร้อมแบบ Copy ระหว่างเนี่ยสามารถทำให้การเชื่อมต่อระบบเสร็จสมบูรณ์ได้ภายในเวลาแค่2 นาทีเท่านั้น
ย้ำนะคะ2 นาที ซึ่งเขาได้ทดสอบให้เห็นภาพชัดๆ จากการเอาเกม Connect 4 มาเชื่อมต่อ มันทำให้เหล่าครีเอเตอร์สามารถกระโดดข้ามขั้นตอนการเขียนโค้ดหลังบ้านที่ยุ่งยาก แล้วเอาโปรเจกต์ตัวเองลงระบบนิเวศได้เร็วราวกับกระพริบตา แต่เดี๋ยวก่อน การเชื่อมต่อแอปทำได้เร็วปรู๊ดปราดก็จริง แต่ไม่ได้แปลว่าจะปล่อยผ่านได้ทุกอย่างนะ ก่อนที่แอปจะได้รับไฟเขียวให้อนุมัติขึ้นไปอยู่บนเมนเน็ตเพื่อรับเงินได้เต็มรูปแบบแอปพลิเคชันพวกนั้นยังต้องผ่านด่านการตรวจสอบที่เข้มงวดอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นต้องสร้างมาแล้วมีประโยชน์ใช้งานได้จริง การทำงานต้องเสถียรพฤติกรรมของแอปต้องปลอดภัย และที่ขาดไม่ได้เลยคือ ต้องมีการออกแบบให้ใช้เหรียญพายอย่างสมเหตุสมผลและถูกต้องตามกฎด้วย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อคุมมาตรฐานของระบบนิเวศให้แข็งแกร่งนั่นเอง ทีนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย คือก่อนหน้านี้องค์กรใหญ่อย่างกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือ IMF เคยออกมาเตือนว่า AI เนี่ยมันอาจจะกลายเป็นเครื่องมือชั้นดีให้แฮกเกอร์ใช้เจาะระบบได้เร็วขึ้น แต่สิ่งที่พายไวทำเพื่ออุดรอยรั่วนี้ คือการสร้างระบบป้องกันไว้ตั้งแต่ต้นน้ำเลยด้วยการฝังพวกข้อกำหนดและมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆ เข้าไปในคำสั่ง AI หรือ prompt ที่เตรียมให้นักพัฒนาโดยตรงเลย ดังนั้นแอปที่ถูกคลอดออกมา ก็จะมีมาตรฐานความปลอดภัยติดตัวมาตั้งแต่เกิดทันที และเพื่อให้ไอเดียทั้งหมดนี้มันเกิดเป็น Impact ที่ยิ่งใหญ่ ทางเครือข่ายก็เลยเข็นแคมเปญสุดคึกคักออกมา ชักชวนให้เหล่าสมาชิกในคอมมูนิตี้ไปช่วยกันกระจายข่าวดึงตัว Vibe Coders เก่งๆ จากทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Reddit X หรือ Facebook ให้เข้ามาร่วมสร้างสรรค์แอปพลิเคชันกัน โดยมีเส้นตายคือวันที่ 28 มิถุนายน ปี 2026 ใครที่เข้าร่วมแคมเปญนี้ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลพิเศษจากพายไปเลย ถือว่าเป็นการปลุกพลังมวลชนขับเคลื่อนระบบนิเวศได้น่าสนใจทีเดียวลองมาฟังเสียงตอบรับจากคอมมูนิตี้ออนไลน์กันดูบ้างว่าเขามองเรื่องนี้ยังไงกันอย่างผู้ใช้งาน Reddit ที่ชื่อ GWIJI12 ก็ให้ความเห็นที่น่าชื่นใจมากว่าโครงสร้างพื้นฐานมีพร้อมหมดแล้วคุ้มค่าที่จะลองดูถ้าคุณอยู่ในสายนักพัฒนาสิ่งนี้มันสะท้อนให้เห็นภาพเลยนะว่าเครื่องมือสำเร็จรูปและช่องทางกระจายแอปที่พายเตรียมไว้ให้มันเป็นแม่เหล็กดึงดูดชั้นดีสำหรับคนที่อยากสร้างผลงานแต่ไม่อยากปวดหัวเรื่องการหาผู้ใช้งานใหม่ตั้งแต่ศูนย์แต่แน่นอนเพื่อให้การเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ครอบคลุมรอบด้านเราต้องมองเหรียญอีกด้านด้วยมีผู้ใช้งาน Reddit อีกคนชื่อ Lex Wolf ได้โยนคำถามที่น่าคิดมาว่ามันมีแอปตั้ง 60,000 กว่าตัวที่ไม่มีใครต้องการอยู่แล้วใช่ไหมหรอนี่คือเสียงสะท้อนที่แสดงถึงความกังวลจริงๆว่าถ้าการสร้างแอปมันง่ายเกินไปมันอาจจะทำให้เกิดแอปขยะที่ไม่มีใครอยากใช้ท่วมระบบไปหมดหรือเปล่าซึ่งนี่แหละคือโจทย์ข้อใหญ่ที่ตัวระบบนิเวศเองต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามีระบบคัดกรองที่ดีพอนอกจากนี้ยังมีคนในคอมมูนิตี้ที่มองทะลุไปถึงฝั่งเทคนิคเจ๋งๆอย่างการสร้างรายได้ด้วยอย่างผู้ใช้ Reddit ที่ชื่อ Special-Lawyer 7253เสนอไอเดียสุดล้ำว่าก็แค่ใช้โมเดล OpenClaw โดยคิดค่าธรรมเนียมเป็นเหรียญพายแทนโทเค็นเดิมสิไอเดียนี้มันโชว์ให้เห็นวิสัยทัศน์เลยว่าเราสามารถเอาโมเดล AI ภายนอกมาเสียบเข้ากับระบบของพายแล้วเปิดให้คนใช้งานโดยจ่ายเงินค่าบริการเป็นเหรียญพายได้โดยตรงเป็นการเบลนด์โลกของ AI เข้ากับเศรษฐกิจคริปโตแบบไร้รอยต่อจริงๆข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาพาเรามาถึงจุดที่ต้องตั้งคำถามสำคัญที่น่าคิดต่อมากๆในยุคที่ AI เข้ามาทุบกำแพงทำให้การเขียนโค้ดและการสร้างซอฟต์แวร์กลายเป็นเรื่องที่ง่ายจนแทบจะพลิกฝ่ามือการมีเครือข่ายผู้ใช้งานและการเป็นเจ้าของช่องทางการกระจายผลิตภัณฑ์จะกลายเป็นข้อได้เปรียบเพียงหนึ่งเดียวหรือเป็นไพ่ตายใบสุดท้ายที่เหลืออยู่สำหรับการอยู่รอดในโลก Web3 ใช่หรือเปล่าจุดนี้แหละครับที่ทำให้เรามองเห็นอนาคตของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีได้อย่างชัดเจนและน่าทึ่งที่สุดเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปแบบจัดเต็มได้เลยผมจะเข้าไปตอบด้วยตัวเองครับหากเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องอ่อง Channel และแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับขอฝากเพจ Facebook อ่องจิปาถะอ่อง Everything ไว้อีกช่องทางด้วยหากพี่น้องต้องการเข้าห้อง PyBot Academy เพื่อเรียนรู้ทุกขั้นตอนการสมัครและการ KYC ให้กดดูเพิ่มเติมแล้วเลื่อนดูลิงก์เข้าห้องได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ